ำหรับเมนูแซ่บๆนะคะเราได้ส้มตำเรียบร้อยแล้วนะคะขาดไม่ได้ก็คือเมนูส้มตำยำน้ำปลาร้าใส่ไปเลยค่ะพริก1 กรัมค่ะเดี๋ยวร้องว้าวไก่ยกโค้งของเราจะมีความซีซาร์มากนะคะก็ต้องเสยหน้าขึ้นนะคะเดี๋ยวพริกกระเด็นใส่ตาจ้าโขลกพริกนะคะเราโขลกพริกทุกครกเองนะคะเพราะว่ากลิ่นหอมจากการตำพริกใหม่ๆนะคะมันจะได้อรรถรสในการกินส้มตำรสชาติของส้มตำนี่ก็จะบอกเพราะว่าสดใหม่นะคะครกต่อครกเสิร์ฟตำสดครกต่อครกเราจะกินข้าวปลานะคะโขลกพริกเรียบร้อยนะคะมะเขือเทศนะคะเราต้องใช้มะเขือเทศลูกที่สุกๆนะคะประมาณ 3-4 ลูกตีนไก่นะจ๊ะตีนไก่ให้หน่อยจ้า6 ตีนนะจ๊ะวันนี้เราจะยำตีนไก่หอยโครงช่ำๆน้ำปลาร้านัวๆน้ำมะนาวค่ะมะนาวเราจะใช้มะนาวสดนะคะเป็นมะนาวแป้นจะบอกว่ามะนาวหอมๆนะคะน้ำปลาร้านัวๆเผ็ดจี๊ดจ๊าดพอปลาร้านี่ชอบนะคะเพราะว่ามันแสบแห้งนัวหลายมะนาวต้องใช้มะนาวสดเท่านั้นนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใช้มะนาวสดไปใช้มะขามเปียกหรือว่ามะนาวหัวเชื้อมันจะไม่มีกลิ่นหอมของมะนาวอรรถรสในการกินส้มตำจะบอกว่าหายไปค่ะมะนาวต้องใช้มะนาวสดแบบนี้ขอบคุณนะจ๊ะน้ำเก๋มะนาวค่ะน้ำมะนาวหอมๆค่ะเนี่ยหอยโข่งนะคะหอยโข่งแบบต้มใหม่ๆนะคะเรียบร้อยค่ะบีบมะนาวสดๆนะคะน้ำตาลค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยจ้าความแซ่บของส้มตำความแซ่บของน้ำปลาร้านะคะนี่น้ำปลาร้าของเรานัวๆข้นๆอย่างนี้เลยนะคะดูค่ะโอ้โหตักไปเลยค่ะ2 ทัพพีทัพพีแรกทัพพีที่2ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะคลุกเคล้านะคะเราได้ยำน้ำปลาร้าแล้วนะคะนี่ก็เป็นยำประเภทยำน้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้วนะคะหอยโครงค่ะว้าวหอยโครงนี่นะคะผ่านการต้มทุกวันนะคะหอยโครงจะไม่มีตานะคะสามารถกินได้เลยคลุกเคล้ากับน้ำปลาร้าแล้วกินได้ทันทีเลยนะคะโอ้ใส่ลงไปตีนไก่ใส่ลงไปจ้าว้าวนุ่มมากว้าวดูค่ะหอยโครงใส่ยำน้ำปลาร้าบวกกับตีนไก่นะคะความแซ่บความนัวมันรวมอยู่ตรงนี้เลยจ้าว้าวฉ่ำมากแม่โอ้โหว้าวมีตีนไก่ไว้ให้ดูดด้วยจะบอกว่าฉ่ำนัวมากไปจ้ะไม่ต้องใส่ค่ะไปแซ่บจ้านัวมากดูดหอยดูดตีนไก่นะคะโอ้โห
แซ่บนัวที่สุดเลยจ้าเมนูนี้นะคะอยากให้ทุกคนลองชิมดูนะคะสวัสดีค่ะอาหารอีสานแซ่บๆนัวๆนะคะจากร้านไก่ยกครกพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับเมนูซิกเนเจอร์นะคะเมนูไก่ย่างนะคะเป็นเมนูที่ทุกคนต้องสั่งนะคะสำหรับไก่ย่างของเรานะคะเป็นไก่ย่างหมักสมุนไพรนะคะจะบอกว่าย่างด้วยเตาถ่านมีรสชาติหอมมากนะคะสำหรับเมนูไก่ย่างของเรานะคะกลิ่นหอมแบบว่ากลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรหอมมากเมนูอาหารอีสานจะขาดไม่ได้ค่ะโซกเล็กลาบเลือดนะคะเลือดแบบสดๆนะคะเลือดวัวฉ่ำๆอย่างนี้เลยจ้าที่รักค่ะจะบอกว่าโอ้โหซดคำหนึ่งเข้าถึงความเป็นอีสานได้เป็นอย่างดีนี่คะแล้วก็ปลาแดกนัวๆค่ะเรายกความแซ่บความนัวนะคะมาจากจังหวัดอุดรธานีปลาร้านัวๆฉ่ำๆกับยำหอยโครงตีนไก่นะคะจิ้มหอยโครงแบบว่าหวานๆดูตีนไก่แบบเปื่อยๆโอ้ยเข้ากันเป็นอย่างดีแล้วก็สำหรับเมนูที่คนไม่กินน้ำปลาร้าไม่ชอบกินเผ็ดนี่ค่ะตำข้าวโพดกุ้งสุกไข่เค็มค่ะกลมกล่อมมากข้าวโพดหวานๆนะคะกินกับไข่เค็มที่มีรสชาติกลมกล่อมกุ้งนะคะอร่อยมากแซ่บนัวมากค่ะกับเมนูอาหารอีสานจะขาดไม่ได้กระติบข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวนะคะเสิร์ฟเป็นกล่องกระติบอย่างนี้เลยนะคะคำแรกนะคะขอประเดิมค่ะลาบเลือดค่ะนี่เลยหวีคำใหญ่ๆเลือดของเราว้าวแซ่บแซ่บนัวมากแล้วก็เมนูไก่ย่างค่ะไก่ย่างเสิร์ฟน้ำจิ้มมาเป็นครกอย่างนี้เลยนะคะเป็นที่มาของคำว่าไก่ยกครกค่ะนี่นะคะดูนะคะกัดคำเดียวคือไก่นุ่มแล้วก็กรอบนอกนะคะอร่อยมากนี่ค่ะเมนูตำข้าวโพดกุ้งสุกไข่เค็มตากไข่เค็มมานะคะข้าวโพดค่ะกลมกล่อมเปรี้ยวหวานนัวแซ่บนี่ค่ะยำหอยโข่งขาดไม่ได้เลยเป็นเมนูซิกเนเจอร์อีกหนึ่งเมนูคือยำลาวหอยโข่งหอยโข่งหวานๆนะตัวแน่นๆนะคะหวานนัวมากขออนุญาตซดน้ำปลาค่ะคุยข้าวเหนียวคำใหญ่ๆใส่แซ่บลาบเลือดค่ะเห็นไหมเลือดสดๆค่ะเลือดฉ่ำๆอย่างนี้นะคะโอ้โหตักเป็นคำใหญ่ๆเลยค่ะปาดนัวแต่ผักแสบแนวใครชอบกินเมนูอาหารอีสานอยากสัมผัสอยากลิ้มลองเมนูอาหารอีสานมาเลยค่ะที่ร้านไก่ยกโคกของเรานะคะไก่ยกโคกของเราตอนนี้นะคะมี2 สาขาค่ะมีที่พัทยาแล้วก็มีระยองนะคะที่พัทยาอยู่เทพประสิทธิ์11เมนูไก่ย่างต้มตำลาบก้อยจะบอกว่ามาที่เดียวนะคะได้กินครบทุกที่ร้านเรานะคะเปิดตั้งแต่11 โมงนะคะจนถึง4 ทุ่มค่ะแทบอาหารวัตถุดิบสดใหม่อย่างนี้เลยจ้า